ดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคนไลฟ์สไตล์นะคะคลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำสูตรมาร์กหน้าจากลูกพีชนะคะเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนผลไม้ลูกพีชนี่มีเยอะมากเลยนะคะแล้วราคาถูกด้วยค่ะก่อนอื่นนะคะนำลูกพีชล้างน้ำให้สะอาดค่ะลูกพีชนี่มีประโยชน์เยอะสำหรับผิวพรรณนะคะพีชช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีเซรามายด์ค่อนข้างสูงค่ะเซรามายด์ทำหน้าที่กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะและยังช่วยบำรุงผิวให้กระชับและกระจ่างใสนะคะพีชนี่มีวิตามิน A C สูงนะคะวิตามินทั้งสองตัวช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์คอลลาเจนและการเกิดเซลล์ผิวใหม่จึงช่วยให้ผิวยืดหยุ่นตึงกระชับมากขึ้นและริ้วรอยต่างๆลดเลือนนะคะวิตามินซีในพีชยังเร่งการสมานแผลและลดการเกิดรอยแผลเป็นจากสิวอีกด้วยนะคะสูตรนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แขกจะทำให้ไป2สูตรเลยนะคะสูตรแรกจะเป็นสูตรมาร์กหน้าด้วยพีชสำหรับผิวแห้งและสูตรลดเลือนริ้วรอยนั่นเองค่ะทำให้ผิวขาวใสนะคะแขกจะใช้ลูกพีชแค่ครึ่งลูกนะคะผ่าครึ่งแล้วก็ปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะเพราะว่าเราต้องการนำไปปั่นนะคะสูตรแรกนะคะแขกจะปั่นครั้งเดียวเลยนะ2สูตรนี้เราจะใช้ลูกพีชอยู่แค่สูตรอยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะคะต่อสูตรค่ะเมื่อเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็นำลงเครื่องปั่นเลยค่ะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะพีชนี่มีประโยชน์เยอะนะคะพีชช่วยทำให้ผิวอ่อนเยาว์และสดใสดังวิตามินซีในลูกพีชจัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังนะคะปกป้องผิวไม่ให้ถูกแสงแดดและมลภาวะต่างๆทำลายนะคะชะลอความเสื่อมของสภาพผิวและคอลลาเจนฟื้นฟูผิวลดความหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำและป้องกันการเกิดมะเร็งผิวหนังด้วยนะคะเมื่อเราได้พีชปั่นละเอียดดีแล้วนะคะนำชามผสมมาใส่พีชลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะสูตรนี้เราทำแต่ละครั้งนะคะทำแค่พอใช้ในแต่ละครั้งพอนะคะท่านผู้ชมจากนั้นนะคะวัตถุดิบตัวต่อไปนะคะแขกจะใส่น้ำมันลงไปค่ะสำหรับน้ำมันที่ใช้นะคะคุณจะใช้น้ำมันตัวไหนก็ได้นะคะที่มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณนะคะไม่ว่าน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันอัลมอนด์หรือว่าออยล์โอลีฟนะคะแต่วันนี้แขกใช้น้ำมันสกัดจากดอกเก๊กฮวยนะคะเพราะว่าแขกมีน้ำมันเยอะนะคะเราใส่น้ำมันลงไปอยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะคุณจะใช้น้ำมันแบบไหนก็ได้นะคะที่คุณมีอยู่ที่มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณนะคะท่านผู้ชมเมื่อคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะวัตถุดิบอีก1ตัวที่แขกจะใช้นะคะนั่นก็คือวิตามินอ e ีเลยค่ะใส่วิตามินอ e ีลงไปอยู่ที่1แคปซูลค่ะสำหรับวิตามินอ e ีนี่ก็มีประโยชน์เยอะนะคะสำหรับผิวพรรณค่ะใส่วิตามินอ e ีลงไป1แคปซูลนะคะจากนั้นก็คนผสมให้วัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันดีเลยนะคะเป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะเป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะค่อยๆคนผสมไปใจเย็นๆนะคะท่านผู้ชมคนให้วัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันดีค่ะพีชนี่มีวิตามินซีมีวิตามินหลายอย่างสูงมากๆเลยนะคะเป็นสูตรที่ใช้แล้วทำให้ผิวหน้าขาวใสนะคะแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะวิธีใช้นะคะให้ทาทั่วใบหน้าเลยค่ะทามาร์กหน้าไปนะคะพอกหน้ามาร์กหน้าไปให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะให้ทั่วใบหน้าและลำคอเลยนะคะมาร์กไปแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วๆนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะคะทาไปให้ทั่วใบหน้าค่ะแล้วก็ลูบไล้ไปเพื่อให้สูตรซึมซับเข้าสู่ผิวเราเร็วยิ่งขึ้นจากนั้นแล้วก็เอาสูตรของเรามาร์กหน้าทิ้งไว้เลยนะคะทิ้งไว้อยู่ที่10-15นาทีค่ะท่านผู้ชมปล่อยทิ้งไว้บนผิวหน้าของเราเลยนะคะ10-15นาทีค่ะใช้แล้วผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะบอกเลยว่าพีชนี่มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณมากๆเลยค่ะจากนั้นแล้วก็เราก็ไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะเห็นไหมคะเมื่อล้างมาแล้วนะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะแนะนำให้ทุกท่านทำใช้ค่ะเป็นสูตรที่ทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณมากๆเลยค่ะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะช่วยทำให้ผิวหน้าขาวใสด้วยนะคะ
อันนี้สูตรนี้เหมาะสำหรับผิวแห้งมากๆเลยนะคะคนที่เป็นผิวแห้งนะคะเหมาะมากๆเลยค่ะลองทำใช้กันดูนะคะจากนั้นเรามาทำสูตรที่2ต่อเลยค่ะสำหรับสูตรที่2นะคะเราก็จะใช้ลูกพีชที่ปั่นที่เหลือนี่แหละค่ะอีก1ช้อนโต๊ะนะคะสูตรนี้เป็นสูตรมาร์กหน้าเพื่อผิวขาวกระจ่างใสนะคะใส่พีชปั่นละเอียดนะคะลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะจากนั้นวางพักเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าสูตรนี้เรายังต้องการกล้วยนะคะกล้วยสุกนะคะถ้ายิ่งสุกมากๆก็ยิ่งดีนะคะเราจะใช้กล้วยบดละเอียดนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็กะประมาณเอานะคะว่าเมื่อบดแล้วนะคะให้ได้อยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะบดให้ละเอียดเลยค่ะบดกล้วยให้ละเอียดดีค่ะสำหรับกล้วยนี้ก็มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณนะคะถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วอยากเห็นสรรพคุณของวัตถุดิบแนะนำว่าให้เปิดซับภาษาเลยนะคะจิ้มไปที่ฟันเฟืองเลยค่ะสามารถเปิดซับภาษาดูรายละเอียดของวัตถุดิบได้ค่ะว่าตัวไหนมีประโยชน์อะไรสำหรับผิวพรรณนะคะเมื่อเราบดละเอียดดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็นำกล้วยที่บดละเอียดนี้แหละค่ะใส่ลงในชามผสมของพีชเลยค่ะใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะใส่กล้วยบดละเอียดลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะท่านผู้ชมกล้วยนี้เป็นอะไรที่มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณมากๆเลยนะคะเมื่อใส่กล้วยลงไปแล้วนะคะก็คนผสมให้เข้ากันค่ะเป็นสูตรที่ทำง่ายแล้วก็วัตถุดิบหาได้ไม่ยากนะคะช่วงนี้นะลูกพีชนี่นะเยอะมากค่ะคนที่อยู่เมืองนอกนี่ลูกพีชนี่เยอะมากๆเลยค่ะจากนั้นนะคะเมื่อคนผสมเข้ากันดีแล้ววัตถุดิบตัวต่อไปก็คือน้ำส้มคั้นเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใส่น้ำส้มคั้นลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะใส่น้ำส้มคั้นที่คั้นสดๆเลยนะคะอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะสำหรับน้ำส้มคั้นนี้ก็มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณนะคะวิตามินซีสูงนะคะเมื่อใส่น้ำส้มคั้นลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะคนผสมไปจนกว่าตัวครีมจะเนียนสวยงามนะคะคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะจนเป็นเนื้อครีมค่ะจากนั้นนะคะเรามาดูวิธีใช้เลยนะคะนำส่วนผสมที่ได้พอกให้ทั่วใบหน้านะคะพอกไปให้ทั่วใบหน้าของเราเลยค่ะสูตรนี้ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะสามารถใช้ได้กับทุกผิวนะคะไม่ว่าผิวแห้งผิวมันผิวผสมนะคะใช้ได้หมดเลยค่ะช่วยทำให้ใบหน้าที่หมองคล้ำและขาวกระจ่างใสและช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะทาไปให้ทั่วใบหน้าและลำคอและปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีค่ะทั้ง2สูตรนี้ยังช่วยทำให้ผิวหน้านุ่มและชุ่มชื้นผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะปล่อยทิ้งเอาไว้บนผิวเรา 10-15 นาทีค่ะจากนั้นไปล้างหน้าให้สะอาดเลยค่ะหลังจากที่เราล้างหน้ามาสะอาดแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าผิวนี่นุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะคอนเฟิร์มเลยนะคะแนะนำให้ทุกคนลองไปทำใช้กันดูนะคะเป็นสูตรที่ทำง่ายวัตถุดิบก็หาได้ไม่ยากค่ะแนะนำให้ไปทำใช้กันดูนะคะถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องนะคะอย่าลืมกดการแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องลงไปค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ